สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเมนูน้ำพริกปลากระป๋องนะคะเรามาดูวัตถุดิบทั้งหมดดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างวัตถุดิบของเราได้แก่ปลากระป๋องพริกสดพริกแห้งมะนาวเกลือน้ำตาลทรายกระเทียมหอมแดงน้ำปลาและน้ำมันสำหรับผัดค่ะขั้นตอนการทำนะคะเราก็นำพริกกระเทียมและหอมแดงมาคั่วนะคะเราก็เอาพริกลงกระเทียมหอมแดงเราก็คั่วให้หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกสดสุกก่อนนะคะหอมแดงเวลาถ้ามันสุกนี่คือมันจะใสขึ้นนะคะหลังจากนั้นก็ใส่พริกแห้งลงไปคั่วตามนะคะเพราะว่าพริกแห้งเนี่ยคือมันจะไหม้เร็วเราต้องใส่ทีหลังค่ะทุกอย่างก็สุกแล้วนะคะปิดแก๊สก่อนเลยพอพวกพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงสุกตอนนี้เราก็มาตำนะคะตอนนี้เราตำเลยนะคะตำให้แหลกๆเลยนะคะอันนี้ก็แหลกแล้วนะคะพอเราตำพริกกระเทียมเสร็จเราก็พักไว้อย่างนี้นะคะเราก็มาแยกปลากระป๋องกับน้ำออกนะคะเราแต่เนื้อไปตำนะคะน้ำมันอย่าทิ้งนะคะแล้วเราก็มาตำกับพริกให้ละเอียดเลยค่อยๆตำนะคะเดี๋ยวมันจะกระเด็นเราไม่ต้องตำแรงก็ได้เพราะว่าเนื้อปลากระป๋องมันก็เละอยู่แล้วมันจะแหลกง่ายหน่อยอันนี้เราก็ตำแหลกแล้วนะคะใช้เวลาไม่นานตอนตำนี่ก็เสร็จเรียบร้อยเรามาผัดต่อตอนนี้เราก็มาตั้งกระทะต่อนะคะเราจะผัดน้ำพริกกันค่ะใส่น้ำมันลงไปประมาณ1-2 ช้อนโต๊ะนะคะเอาน้ำพริกที่เราตำเนี่ยค่ะโขลกเมื่อกี้นะคะใส่ในกระทะผัดเลยค่ะเราก็ผัดให้กลิ่นมันหอมนะคะแต่ถ้ามันแห้งเราก็นี่เลยค่ะน้ำปลากระป๋องที่เราแยกออกเมื่อกี้นะคะตักใส่ค่ะเราไม่ใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟปานกลางค่ะตอนนี้เราก็มาปรุงนะคะปรุงรสชาติค่ะเกลือปลายช้อนนึงนะคะตามด้วยน้ำปลาค่ะน้ำตาลเล็กน้อยนะคะผัดให้เข้ากันเสร็จแล้วแค่นี้ค่ะเราปิดแก๊สเลยพอเราผัดเครื่องปรุงทั้งหมดเข้ากันแล้วเราก็มาบีบมะนาวลงไปเลยนะคะถ้าชอบเปรี้ยวก็เพิ่มมะนาวอีกได้เลยนะคะแค่นี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูน้ำพริกปลากระป๋องพร้อมผักเสิร์ฟเลยนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำพริกปลากระป๋องค่ะถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันใหม่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราทำออกมาค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ